เกตแก้วหญิงสาวหน้าตาน่ารักสดใสเธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยชื่อดังและได้เข้าทำงานเป็นพนักงานในบริษัทที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งเผ่าภูมิชายหนุ่มรูปหล่อโปรไฟล์ดีตำแหน่งผู้บริหารขับรถสปอร์ตฐานะทางบ้านร่ำรวยเป็นที่หมายปองของสาวๆในบริษัทมาตลอดซึ่งเผ่าภูมิเองก็เป็นคนเฟรนลี่และออกแนวไปในทางเจ้าชู้ไม่เบาแต่เมื่อเขาได้มาพบกับเกตแก้วซึ่งทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกันเขากลับหลงไหลในความน่ารักและสดใสของเกตแก้วส่วนเกตแก้วเองก็รู้สึกถูกชะตาและสะดุดใจในความหล่อรวยและหรูหราของเขามากทั้งสองได้ตกลงคบหาดูใจกันและมักจะพากันไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงเดินซื้อของตามห้างสรรพสินค้าตามประสาคนรักกันทั่วๆไปความรักของทั้งคู่เจริญเติบโตและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันสำคัญในชีวิตของทั้งคู่ก็มาถึงเกตแก้วกับเผ่าภูมิก็ได้แต่งงานกันณโรงแรมหรูหรากลางใจเมืองห้องจัดเลี้ยงเต็มไปด้วยความงดงามตระการตาประดับประดาด้วยดอกไม้สดหลากสีสันที่ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณด้านหน้าประดับด้วยซุ้มดอกไม้ขนาดใหญ่ที่ประณีตบรรจงสร้างความรู้สึกโรแมนติกแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านช่องหน้าต่างทำให้ดูสว่างไสวและอบอุ่นเสียงดนตรีไทยบรรเลงอย่างไพเราะเจ้าบ่าวในชุดสูทสีขาวสะอาดผ่องผาดสง่างามคู่กับเจ้าสาวในชุดไทยประยุกต์อย่างงดงามอ่อนช้อยประดับด้วยเครื่องประดับทองคำและเพชรพลอยระยิบระยับทั้งสองยืนเคียงข้างกันอย่างมีความสุขพิธีเริ่มต้นด้วยพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นก็เป็นพิธีสวมแหวนและพิธีรดน้ำสังโดยมีญาติผู้ใหญ่และเพื่อนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นความงดงามและน่าประทับใจทุกองค์ประกอบล้วนมีความหมายสื่อถึงความรักความผูกพันและความปรารถนาดีที่มีให้แก่คู่บ่าวสาวต่อด้วยงานเลี้ยงสุดหรูในยามค่ำคืนภายในจัดเลี้ยงตกแต่งด้วยโคมไฟประดับระยิบระยับและดอกไม้สีสันสดใสประดับประดาด้วยผ้าม่านสีขาวพลิ้วสวัยและโคมไฟระย้าคริสตัลขนาดใหญ่ทำให้บรรยากาศดูโรแมนติกและหรูหราแสงไฟสีนวลสลัวสาดส่องไปทั่วบริเวณโต๊ะอาหารจัดเรียงอย่างสวยงามด้วยจานชามและแก้วไวน์คริสตัลอาหารเลิศรสถูกจัดเรียงไว้หลากหลายเมนูทั้งอาหารไทยและอาหารนานาชาติมีบาร์เครื่องดื่มค็อกเทลที่ตกแต่งอย่างสวยงามพร้อมให้บริการเค้กแต่งงานหลายชั้นตกแต่งอย่างสวยงามกลิ่นหอมของดอกไม้และอาหารเลิศรสอบอวลไปทั่วห้องจัดเลี้ยงเสียงดนตรีบรรเลงเบาๆเขาคลอไปกับเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะคิกคักของแขกผู้มีเกียรติทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความสนุกสนานเจ้าบ่าวเจ้าสาวปรากฏตัวในชุดราตรีที่งดงามราวกับเจ้าชายและเจ้าหญิงเดินเข้ามาในห้องจัดเลี้ยงท่ามกลางเสียงปรบมือของแขกผู้มีเกียรติแสงไฟสีม่วงอ่อนๆส่องกระทบกับชุดราตรีของเจ้าสาวทำให้เธอดูราวกับเจ้าหญิงพิธีการดำเนินไปอย่างราบรื่นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวร่วมกันตัดเค้ก
แขกผู้มีเกียรติร่วมกันดื่มฉลองอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวบรรยากาศงานเลี้ยงในคืนนี้เปรียบเสมือนนิทานในเทพนิยายทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบและน่าประทับใจวันเวลาผ่านไปความสุขสมหวังต่างๆในชีวิตค่อยๆเริ่มจางหายกลายเป็นอดีตเกศแก้วเองหลังจากที่ทำงานมาได้สักระยะก็เริ่มมีปัญหาทั้งในด้านการทำงานและกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆยิ่งไปกว่านั้นเธอยังจับได้ว่าเผ่าภูมิสามีของเธอแอบปันใจให้กับผู้หญิงคนอื่นทำให้รู้สึกว่าทำไมชีวิตของเธอถึงได้ตกต่ำลงเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของความรักเธอเคว้งคว้างและสับสนขาดที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครจนวันหนึ่งเกศแก้วตัดสินใจไปหาหมอดูชื่อดังเพื่อขอคำแนะนำและเพื่อให้เป็นที่พึ่งทางใจหมอดูผู้นี้เป็นหญิงวัยกลางคนใบหน้าและดวงตาฉายแววแหลมคมเธอทำนายทายทักเรื่องราวในอดีตของเกศแก้วได้อย่างแม่นยำจนเกศแก้วหลงเชื่อในคำพูดของเธอทั้งหมดหมอดูบอกว่าเกศแก้วกำลังอยู่ในช่วงที่ดวงชะตาขาดแต่ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการทำพิธีสะเดาะเคราะห์และต่อดวงชะตาซึ่งจะต้องทำโดยเร็วที่สุดไม่เช่นนั้นดวงชะตาของเธอจะยิ่งดำดิ่งและจะประสบแต่ความล้มเหลวในชีวิตซึ่งก็ต้องใช้เงินจำนวนมากเกศแก้วที่สิ้นหวังยอมทำตามคำแนะนำของหมอดูทุกอย่างโดยไม่ลังเลภายในห้องทำพิธีความมืดแผ่ปกคลุมไปทั้งห้องเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างมีเพียงแสงเทียนเล่มเล็กประกายลิบหรี่ที่ส่องกระทบกับใบหน้าของหมอดูและเกศแก้วทำให้เกิดเงาประหลาดบนผนังกลิ่นธูปหอมและกลิ่นดอกไม้ตลบอบอวลบนโต๊ะมีเครื่องเส้นไหว้หลากหลายชนิดรวมทั้งดอกไม้ผลไม้และน้ำแดงเกศแก้วนั่งอยู่ตรงข้ามกับหมอดูผู้มีใบหน้าอันเคร่งขรึมหมอดูเริ่มต้นด้วยการนำน้ำมนต์มาล้างมือให้เกศแก้วพลางอธิบายว่าเพื่อชำระสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวจากนั้นจึงจุดธูป9 ดอกพร้อมท่องคาถาเบาๆเกศแก้วตั้งใจฟังเสียงที่ท่องคาถาจับใจความได้ว่าเป็นการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลงมาช่วยทำพิธีเปลวไฟที่ก้านธูปแตกไหม้ควันธูปคะคลุ้งเต็มไปทั่วห้องจนเกศแก้วเริ่มแสบตาหมอดูจับมือเกศแก้วไว้แน่นแล้วใช้ปลายเล็บขูดที่ฝ่ามือของเธอเบาๆจากนั้นก็ใช้เข็มแทงลงไปที่นิ้วเกศแก้วตกใจสะดุ้งสุดตัวแต่ก็ยังไม่กล้าเอ่ยปากถามด้วยเพราะหมอดูกำลังท่องคาถาอยู่จึงได้แต่สงสัยอยู่ในใจแล้วหมอดูก็บีบนิ้วของเธอให้เลือดหยดลงไปที่หุ่นดินเผาที่ปั้นเป็นรูปคนพร้อมกับท่องคาถาไปด้วยจากนั้นก็นำด้ายสีแดงมาผูกไว้ที่ตัวของหุ่นดินเผาพร้อมกับท่องคาถาเพื่อผูกมัดดวงชะตาของเกศแก้วเข้ากับหุ่นดินเผาตัวนั้นและเมื่อหมอดูท่องคาถาเสร็จเกศแก้วสบโอกาสจึงถามขึ้นว่าทำไมต้องใช้เลือดหยดลงบนตัวหุ่นด้วยคะหมอดูตอบว่าก็เพื่อเป็นการถ่ายเทความทุกข์ความอัปมงคลและความเจ็บปวดทั้งหมดออกจากตัวของเจ้าไปยังหุ่นตัวนี้นะสิแล้วหมอดูก็สั่งกำชับว่าให้นำหุ่นตัวนี้ใส่พานแล้วก็ตั้งไว้ในห้องนอนเกศแก้วรับคำ
ค่ะ หนูจะทำตามที่แม่หมอบอก หลังจากทำพิธีเสร็จ เกศแก้วก็กลับมาที่บ้าน เธอรู้สึกแปลกๆว่าด้วยร่างกายที่หนักและอ่อนล้า เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังคลืบคลานเข้ามาอยู่ในตัวของเธอ ไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไร ดูเหมือนจะยากลำบากไปซะหมด ในใจก็พลางคิดว่า อาจจะเป็นเพราะเหนื่อยมาทั้งวัน ประกอบกับเธอรู้สึกเพลียมาก เหมือนจะเป็นไข้ เธอจึงนอนหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น เหมือนมีใครสักคนนอนอยู่บนเตียงกับเธอ เธอกอดคนคนนั้นไว้ และในความรู้สึกนั้น เธอรู้สึกอบอุ่น สบายและปลอดภัย เหมือนกับว่าเธอกำลังกอดตัวของเธอเอง แล้วก็หลับไปอย่างมีความสุข วันต่อมาเธอก็ไปทำงานปกติ แต่วันนี้ของเธอกลับแปลกไปจากวันอื่นๆโดยสิ้นเชิง งานของเธอที่มีปัญหาและทำค้างไว้ อยู่ดีๆก็กลับสำเร็จลุล่วง โดยที่เธอเองยังไม่ได้ทำอะไรต่อเลย เธอได้รับคำชมเชยจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ส่วนเพื่อนร่วมงานคนที่เคยมีประเด็นกับเธอ ก็กลับมายิ้มแย้มแจ่มใส แสดงความยินดีกับผลงานที่สำเร็จของเธอ เธอคิดถึงหมอดูขึ้นมาทันที พลางนึกในใจ หมอดูคนนี้เก่งจริงๆ ถึงราคาจะสูงไปหน่อย ทำพิธีแค่ครั้งเดียว แต่ผลตอบรับดีเกินคาด แม้แต่เผ่าภูมิสามีของเธอ ที่เธอเคยจับได้ว่านอกใจและมีปัญหากัน จนห่างเหินกันไป ก็กลับมาสนใจ คอยดูแลและเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ชีวิตนี้เป็นของฉันแล้ว ฉันจะทำอะไรก็ได้ เธอคิดพลางบอกกับตัวเองอย่างภาคภูมิใจ เกศแก้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสมหวังทุกอย่าง เผ่าภูมิเองก็กลับมาดีกับเธอมาก เขาได้ร่วมหลับนอนกับเธอตามประสาสามีภรรยา ทั้งสองคนมีความสุขมาก แต่หารู้ไม่ว่า ภายในห้องนอนของเกศแก้ว ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนไหวคอยจับจ้องทุกอิริยาบถของเธอและเผ่าภูมิ การจับจ้องนั้นดำเนินไปอย่างเงียบๆวันแล้ววันเล่า เวลาผ่านไป เผ่าภูมิเริ่มรู้สึกว่า เกศแก้วมีปฏิกิริยาทางด้านอารมณ์ทางเพศที่เปลี่ยนแปลงไป เธอตอบสนองเขาได้อย่างเร้าอารมณ์ และในบางครั้ง เธอก็กลับขึ้นมาเป็นฝ่ายนำซึ่งมันก็ทำให้เขามีความสุขขึ้นกว่าเดิมมาก ส่วนเกศแก้วเองก็รับรู้ถึงความผิดปกติของเผ่าภูมิ เขาเริ่มรุกเร้าเธอหนักขึ้น โหยหาที่จะร่วมรักกับเธอทุกวัน ความผิดปกตินี้ เกศแก้วได้แต่แอบคิดในใจ หรือว่ามันจะเป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่จะต้องแสดงออกถึงความรักที่มีต่อหญิงคนรักของเขา อยู่มาวันหนึ่ง เผ่าภูมิเป็นไข้หวัด จึงลาป่วยไม่ได้ไปทำงาน และในวันเดียวกันนั้นเอง เกศแก้วจำเป็นต้องไปงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าของบริษัทอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เวลาผ่านไปค่อนข้างดึก เธอกลับมาถึงบ้าน เดินขึ้นบันไดไปยังชั้นบน และตรงไปที่ห้องนอน ระหว่างนั้น เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนเผ่าภูมิกำลังพูดอะไรกับใคร ที่บ้านนี้นอกจากเธอแล้ว ก็ไม่มีใคร ในใจคิดว่า หรือเผ่าภูมิจะนอนละเมอเพราะว่าไม่สบายอยู่ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า หรือเผ่าภูมิจะแอบนัดแนะ
พาผู้หญิงอื่นมานอนที่บ้าน คิดได้ดังนั้นก็เกิดความโมโหขึ้นมา เป็นไงเป็นกันต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา เธอเดินย่องปลายเท้าอย่างแผ่วเบา แล้วค่อยๆแง้มเปิดประตูอย่างเบามือที่สุด พลันหัวใจของเธอก็เต้นระรัว ราวกับจะหลุดออกมาจากอก ภาพที่เธอเห็นในความมืดสลัว เผ่าภูมิกำลังมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นบนเตียงของเธอ เธอโมโหสุดขีด พลางคิดในใจ อีกแล้วเหรอ นี่ถึงขนาดมาทำกันบนเตียงฉันเลยอย่างนั้นเหรอ มันเกินที่จะรับไหวแล้วนะ แต่ก่อนที่เธอจะตะโกนออกไป พลันผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาแล้วยิ้มให้เธอ และนั่นมันคือใบหน้าของเธอ แต่ว่าไม่ใช่เธอ เพราะตัวเธอเองก็ยืนอยู่ตรงนี้ เธอตกใจแทบเสียสติ ตัวชาไปทั้งร่าง ปากที่กำลังจะตะโกนด่าหุบลง ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา เธอเข่าอ่อนซุดตัวลงกับพื้น เฝ้ามองดูทั้งคู่ที่กำลังปฏิบัติการกิจกันอย่างเงียบเชียบ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เธอครุ่นคิดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้อย่างไร และเธอจะทำยังไงดี เมื่อตั้งสติได้ เธอจึงเดินย่องปลายเท้าอย่างแผ่วเบา แล้วออกจากห้องไป เธอลงไปนอนในห้องรับรองแขกที่ชั้นล่าง แต่นอนไม่หลับ รู้สึกสับสนและกลัวมาก หยิบสร้อยพระที่พ่อเคยให้ไว้ตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก ยกมือขึ้นไหว้อาราธนาแล้วคล้องคอไว้ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับตัวเอง พลางครุ่นคิดอยู่คนเดียว แต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก ในเวลานั้นสมองมันตื้อตันไปหมด เธอเดินวนเวียนไปมาอยู่ในห้องสักพักใหญ่ๆ แล้วเธอก็คิดได้ว่าจะยังไงก็ช่าง ต้องรีบพาเผ่าภูมิออกจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด พอถึงรุ่งเช้า เธอก็กลับขึ้นไปบนห้องนอนของเธอ เผ่าภูมิหลับอยู่บนเตียง เธอนึกสังหรณ์ใจแปลกๆ จึงเหลือบตามองไปที่พาน ก็เห็นหุ่นดินเผายังวางอยู่บนพานตามปกติ เธอจึงเดินเข้าไปนั่งข้างเตียงแล้วปลุกสามี ภูมิคะ เช้าแล้ว ตื่นเถอะค่ะ เดี๋ยวไปทำงานสายนะคะ เผ่าภูมิตื่นนอน เขาหอมแก้มของเกศแก้ว แล้วพูดว่า จะที่รัก ผมรักคุณที่สุดเลย ขอไปอาบน้ำก่อนนะ เกศแก้วรู้สึกจุกในอก นั่งนิ่งเหมือนถูกสาป นี่เผ่าภูมิเองยังไม่รู้ตัวเลยว่า ผู้หญิงคนที่เขาได้ร่วมรักด้วยเมื่อคืน ไม่ใช่เธอ แต่เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มีรูปร่างและหน้าตาเหมือนกับเธอ เกศแก้วชวนเผ่าภูมิไปบ้านพ่อแม่ของเธอที่ต่างจังหวัด โดยอ้างว่าคิดถึงพ่อกับแม่ ชายหนุ่มเห็นดีด้วย เพราะเขาเองก็ไม่ได้มากราบพ่อแม่ของเกศแก้วนานแล้ว บ้านที่ต่างจังหวัดของพ่อแม่เกศแก้ว เป็นบ้านทรงไทยโบราณ อยู่ริมแม่น้ำทำการเกษตรแบบผสมผสาน ทั้งทำนาทำสวน ปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ มีสวนผลไม้มากมายหลากหลายชนิด บรรยากาศบ้านสวนเงียบ สงบร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อน ภายในห้องนอน เผ่าภูมิจูบเกศแก้ว เขาพยายามปลุกเร้าอารมณ์ของเธออีก เกศแก้วรู้สึกกลัว แต่ก็ยอมโอนอ่อนผ่อนตามเขาทุกอย่าง แล้วจู่ๆเผ่าภูมิก็ถามขึ้นว่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ผมว่าคุณดูแปลกไปนะ ไม่เห็นเหมือนเมื่อคืนนี้เลย ยังกับเป็นคนละคน เกศแก้วสะดุ้ง เย็นว่าไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรง คิดไปต่างๆนานากลัวก็กลัว โกรธก็โกรธ หึงก็หึง พลางตอบว่า อาจจะเหนื่อยเดินทางอะค่ะ ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้น จึงล้มตัวลงนอน ผมก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกัน
งั้นนอนดีกว่าราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ เกดแก้วหลับไป แล้วเธอก็ฝัน ในฝันนั้น เธอกำลังเถียงกับตัวเอง เกดแก้วตัวจริงถามขึ้นว่า เธอเป็นใคร แล้วทำแบบนี้ทำไม เกดแก้วที่เป็นภาพสะท้อนตอบว่า ฉันก็คือเธอยังไงล่ะ แต่ฉันรักเขามากกว่าเธอ ฉันทำให้เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และฉันจะทำให้เขารักฉันมากกว่าเธอ เมื่อเวลานั้นมาถึง ฉันก็จะมาอยู่แทนที่เธอ ส่วนเธอก็ไปอยู่แทนที่ฉันไง ฮ่าฮ่าฮ่าเกดแก้วตัวจริงตะโกนตอบไปว่า ไม่จริง นี่มันไม่ใช่เรื่องจริง เธอไม่มีอยู่จริง เธอมันก็แค่เรื่องโกหก เช้าวันต่อมา เกดแก้วและเผ่าภูมิรับประทานอาหารเช้า พร้อมกับพ่อแม่ของเกดแก้ว คนทั้งสี่พูดคุยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกัน เกดแก้วยังไม่แน่ใจ ถ้าเล่าให้พ่อฟังแล้ว พ่อจะเชื่อหรือไม่ แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ พ่อคะ หนูอยากไปกราบหลวงลุง เราไปกราบหลวงลุงกันนะคะ ก็ดีเหมือนกันนะ พ่อก็ไม่ได้ไปกราบท่านนานแล้ว และแล้วคนทั้งสี่ก็ไปทำบุญที่วัด หลังจากที่พระฉันเพลเสร็จแล้ว ก็ได้เข้าไปกราบนมัสการหลวงลุงของเกดแก้ว หลวงลุงทักทาย มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียวนะ กระผมไม่ได้มาสนานหลวงพี่สบายดีนะครับ ก็ดีจะโยมแต่ว่าร่างกายของคนเรา มันก็ถดถอยลงสวนทางกับวัยที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละนะ สังขารไม่เที่ยงยังไงล่ะอ้อโยมหลานรักเป็นอะไร มีเรื่องร้อนใจอะไรหรือเปล่า หลวงลุงถามเกดแก้ว เพราะสังเกตเห็นท่าทางกระสับกระส่าย และลุกลี้ลุกลนผิดปกติของเธอ เมื่อหลวงลุงถามขึ้น เหมือนเป็นการจี้ใจดำ เกดแก้วน้ำตาคลอ แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้หลวงลุงกับพ่อแม่และเผ่าภูมิได้ฟัง เผ่าภูมิและพ่อของเกดแก้วตกใจมาก ส่วนแม่นั้นทำท่าจะเป็นลม พลางหยิบยาดมในกระเป๋าออกมาดมเป็นการใหญ่ หลวงลุงนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่สักครู่ แล้วจึงพูดต่อว่า วิญญาณที่อยู่ในร่างของหุ่นดินเผา เมื่อได้ดื่มกินเลือดของโยมหลานเข้าไป มันจึงมีพลังแก่กล้าขึ้น ต่อมามันก็ได้เสพสมกับโยมเผ่าภูมิทำให้มันเกิดความริษยา และอยากที่จะเป็นเหมือนโยมหลาน อีกทั้งมันยังได้ดูดซับพลังของมนุษย์ จากโยมเผ่าภูมิเพิ่มเข้าไปอีก และต่อไปถ้ามันได้ดื่มกินเลือดอีก มันก็จะยิ่งมีพลังเพิ่มมากขึ้น และจะทำให้กำจัดได้ยาก แก้วขอโทษนะคะ ที่ทำให้ภูมิต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ และต้องขอโทษพ่อกับแม่ และหลวงลุงที่ต้องมารับรู้ ช่วยกันแก้ไขปัญหาที่แก้วเป็นคนก่อขึ้นมาอีก ไม่เป็นไรหรอกแก้ว ผมรักคุณ และผมจะช่วยคุณฝ่าฟันปัญหาทุกอย่างเอง เอาเถอะนะ ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องช่วยกันแก้ไข ทางเดียวที่จะทำให้มันอ่อนกำลังลงก็คือ ต้องเอาผ้ายันห่อหุ้มร่างของมันเอาไว้ แล้วเผาทำลายซะวิญญาณของมันก็จะแตกดับไป ไม่สามารถกลับมาทำอันตรายใครได้อีก แก้วจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองค่ะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะช่วยแก้วอีกแรงครับ ลูกทั้งสองต้องระวังตัวให้ดีนะ หลวงลุงหยิบผ้ายันออกจากย่าม พลางบริกรรมคาถา ส่งให้เผ่าภูมิ แล้วทั้งหมดก็กราบลาหลวงลุง เผ่าภูมิกับเกดแก้ว เมื่อกลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพก็ค่อนข้างดึก ทั้งสองคนเดินเข้าไปในบ้าน เกดแก้วเปิดสวิตช์ไฟ แต่ว่าไฟไม่ติด จึงเปลยขึ้นว่าฟิวขาดหรือเปล่า แล้วเผ่าภูมิก็เดินไปดูที่ตู้เบรกเกอร์ เกดแก้วเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือ แล้วเดินขึ้นไปบนชั้นบน ตรงเข้าไปยังห้องนอน เมื่อเปิดประตูเข้าไป เธอก็เห็นผู้หญิงรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเธอกำลังนั่งหันหลังอยู่ เกดแก้วไม่สนใจ
ธอเดินตรงไปที่พานเพื่อจะหยิบเอาหุ่นดินเผาแต่แล้วเธอก็ต้องประหลาดใจเพราะบนพานนั้นว่างเปล่าและเมื่อร่างจำแรงนั้นหันมาในมือถือซากแมวตัวโปรดของเธออยู่พลางดูดกินเลือดอย่างอร่อยกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั้งห้องเกศแก้วร้องกรี๊ดเสียงดังลั่นเผ่าภูมิรีบวิ่งเข้ามาในห้องภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเผ่าภูมิกับเกศแก้วแทบจะอาเจียนและเมื่อเห็นเผ่าภูมิหุ่นจำแรงก็ทิ้งซากแมวในมือแล้วกระโจนเข้าใส่เผ่าภูมิทันทีพลางร้องเรียกผัวขาไปไหนมาคะเมียคิดถึงไม่ใช่นะที่ผมทำไปทั้งหมดเพราะผมคิดว่าคุณเป็นเกศแก้วต่างหากล่ะ นี่ก็แก้วตัวจริงนะคะนางนั่นน่ะมันตัวปลอมมะทูลหัวของเมียเดี๋ยวเมียจัดให้อีก2 ดอกจงหยุดเถอะนะพวกเรารู้ความจริงกันหมดแล้วระหว่างที่เผ่าภูมิกับหุ่นจำแรงกำลังถกเถียงกันเกศแก้วตัวจริงยืนนิ่งพลางคิดในใจมันได้กินเลือดอีกแล้วและคงจะมีพลังมากขึ้นอย่างที่หลวงลุงบอกหุ่นดินเผาหายไปไหนไม่มีหุ่นแล้วจะกำจัดมันอย่างไรดีเธอจึงไม่ทันได้ระวังตัวทันใดนั้นเองหุ่นจำแรงก็ตรงเข้าบีบคอเกศแก้วตัวจริงแล้วพูดว่าถ้างั้นก็ตายซะเถอะเมื่อแกตายแล้วฉันจะได้สวมวิญญาณแทนที่แกผัวขารอเมียก่อนนะคะฮ่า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 เผ่าภูมิเห็นดังนั้นก็ตกใจตรงเข้ากระชากร่างของหุ่นจำแรงออกจากเกศแก้วหุ่นจำแรงเมื่อได้ดื่มกินเลือดอีกก็มีพละกำลังแข็งแรงมากขึ้นเกศแก้วพยายามดิ้นรนต่อสู้ด้วยความยากลำบากและหลังจากที่ยื้อยุดกันอยู่นานชายหนุ่มก็นึกขึ้นได้จึงใช้ผ้ายันของหลวงลุงคลุมลงบนหัวของหุ่นจำแรงมันส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดผัวขาทำไมทำกับเมียแบบนี้หุ่นจำแรงเมื่อโดนอิทธิฤทธิ์ทางพุทธคุณของผ้ายันก็กลายร่างกลับมาเป็นหุ่นดินเผาเผ่าภูมิรีบนำผ้ายันห่อร่างของหุ่นดินเผาเอาไว้เกศแก้วถือพานตรงเข้ามาเมื่อเผ่าภูมิวางหุ่นดินเผาลงในพานเกศแก้วฉีดน้ำมันใส่แล้วจุดไฟแช็กเผาทันทีเสียงกรีดร้องดังโหยหวนพร้อมกับวิญญาณที่แตกดับสูญสลายไปในอากาศที่บ้านของหมอดูภายในห้องอันมืดมิดและเงียบสงัดขณะที่เธอกำลังนั่งบริกรรมคาถาฉับพลันก็มีควันสีดำพวยพุ่งเข้าหาตัวเธอสะดุ้งสุดตัวล้มตึงเลือดทะลักออกทางตาหูจมูกปากและขาดใจตายทันทีต่อมาเกศแก้วก็ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหมอดูคนนี้ว่านอกจากจะเป็นหมอดูแล้วเธอยังมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับมนต์ดำและคุณไสยอีกด้วยโดยเธอจะเลี้ยงพวกวิญญาณร้ายเอาไว้จากนั้นก็ทำพิธีสลับดวงวิญญาณเพื่อควบคุมดวงวิญญาณของคนที่ตกเป็นเหยื่อให้เชื่อฟังและทำการโอนเงินหรือกระทั่งทรัพย์สินต่างๆให้กับเธอเมื่อเธอสมหวังในเงินทองหรือทรัพย์สินต่างๆแล้วเธอก็จะเรียกวิญญาณร้ายนั้นกลับมีเหยื่อจำนวนมากที่ต้องตายและอีกหลายคนที่เสียสติกลายเป็นคนบ้าเกศแก้วเมื่อได้ยินได้ฟังถึงกับขนลุกไปทั้งร่างเสียวสันหลังยังไม่หายเดชบุญจริงๆที่เธอกับเผ่าภูมิรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องและจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ